ฮาเลลูยาให้เราได้ร้องบทเพลงนี้เป็นคำอธิษฐานพระบุตรทรงนำแผ่นดินพระองค์ลงมาประทับพระเยซูทรงยอมเป็นเครื่องบูชาพระสิริแลแผ่นดินพระองค์ลงมาประทับแผ่นดินพระเจ้าดำรงชั่วการและพระสิริอบรมนิรันดร์รอความสง่างามและฤทธิ์เดชแผ่นดินองค์ราชาประทับครอบครองทั่วโลกาปกครองทั่วประชาให้อำนาจและฤทธิ์ถ้าพระองค์ทรงสถิตพระเยซูให้ความชอบธรรมพระเจ้าลงมาประทับ
แผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่บนสวรรค์เป็นอย่างไรให้เป็นอย่างนั้นบนแผ่นดินโลกขอพระเจ้าได้รับพระเกียรติผ่านการนมัสการของเราในเช้าวันนี้ขอพระนามบริสุทธิ์คือองค์พระเยซูเป็นที่สรรเสริญท่ามกลางเราให้เราบอกคนข้างสรรเสริญพระเจ้าของเราฮาเลลูยาพี่น้องสดชื่นเลยไหมคะพระนามพระเยซูเป็นที่ลี้ภัยเป็นที่กำบังมั่นคงความช่วยเหลือเมื่อยามต้องการพระนามพระเยซูปราการแข็งแรงที่พักพิงอันปลอดภัยความหวังที่ไม่สั่นคลอนเมื่อเราล้มเราเป็นผู้ช่วยเมื่อเราทุกข์เราตัดใจน้องมีฤทธิ์อำนาจในพระนามมีฤทธิ์อำนาจในพระนามในพระนามพระเยซูมีชีวิตการรักษาผลการทรงจำด้วยพระนามทุกผู้เขาการรักษาผลการทรง
ของเข้ามาถวายพระสิริแด่พระเจ้าพระนามของพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเดียวที่เราจะนมัสการพระเจ้าค่ะนี่คือเสียงของเราที่เราจะร้องต่อพระองค์ตอบพระนามผู้บริสุทธิ์
Thank you.
เทียบนามของพระเยซูไม่มีนามใดในใต้ฟ้านี้หรือโลกล่างนี้จะเทียบเทียมนามประเสริฐของพระองค์เราเข้ามาอยู่ในพระหัตถ์เราเข้ามาอยู่ในการอบรมอบรมชีวิตเราฮาเลลูยาเช้าวันนี้เราให้พระนามของพระเจ้าเข้ามาอบรมชีวิตของเราวันนี้เราขอต่อสู้กับสิ่งที่อบรมชีวิตของเรากับสิ่งที่เราเผชิญอยู่ด้วยการสรรเสริญพระนามของด้วยการยกเสียงขึ้นสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ด้วยการยกเสียงแห่งการนมัสการพระนามองค์สูงสุดฮาเลลูยาฮาเลลูยาไม่มีใครหรือนามใดทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้าหาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ของพระองค์พระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์เราประกาศออกมาด้วยความเชื่อของเราไม่มีใครไม่มีนามใดไม่มีนามความมั่นใจไม่ว่าเราจะถูกโอบล้อมด้วยสิ่งใดก็ตามแต่วันนี้เรารู้ว่าเราถูกโอบล้อมด้วยความรักของพระเจ้าเราถูกโอบล้อมด้วยความห่วงใยใส่พระทัยของพระเจ้าและพระองค์จะไม่ปล่อยให้เรานั้นล้มลงอธิษฐานกับพระเจ้าสิคะในเช้าวันนี้ต่อสถานการณ์ที่ท่านเผชิญและรับชัยชนะนั้นร่วมกันผ่านการสรรเสริญของเราผ่านการประกาศพระนามอันยิ่งใหญ่คือนามพระเยซูผู้ทรงเป็นชัยชนะในชีวิตเรา
ให้เราสงบนิ่งอยู่ต่อพระพักพระเจ้าในเวลานี้สักครู่หนึ่งให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเป็นเสียงแผ่วเบามาถึงเราบางคนที่นี่พระเจ้าพระเจ้ามาถึงข้าพเจ้าปรารถนาอยากจะบอกกับพี่น้องในเช้าวันนี้พระภูเขาทั้งหลายอาจถูกเคลื่อนย้ายไปและบรรดาเนินเขาอาจจะสะคลอนแคลนแต่ความรักมั่นคงของเราจะไม่เคลื่อนย้ายจากเจ้าและพันธสัญญาแห่งสวัสดิภาพและสันติสุขของเราจะไม่คลอนแคลนและเพราะพระองค์ทรงประกาศสันติสุขแก่ประชากรของพระองค์แก่ผู้จงรักภักดีของพระองค์และพระเยซูได้บอกกับเราทั้งหลายพระองค์มอบสันติสุขไว้ให้กับเราทั้งหลายสันติสุขที่พระองค์นั้นให้กับเราไม่ได้เป็นอย่างที่โลกให้อย่าให้ใจของท่านเป็นทุกข์และอย่ากลัวเลยท่านในเช้าวันนี้บางท่านมาด้วยภาระบางอย่างและท่านห่างหายจากสันติสุขที่ท่านเคยได้รับจากองค์พระเยซูนี่เป็นโอกาสที่ดีที่เราทั้งหลายเองนั้นจะได้กลับมาอยู่ในสันติสุขแท้ของพระองค์มาสัมผัสพระคุณความรักมั่นคงที่ไม่มีเงื่อนไขอสันติสุขแท้ที่มาจากพระองค์ในเช้าวันนี้ด้วยกันไม่อาจให้เป็นสันติสุขที่ลมไม่สามารถเข้าใจสันติสุขSanctus,
ในพระสการพระเจ้าให้เราใช้เวลาสักครู่หนึ่งที่จะได้ใคร่ครวญถึงพระองค์สำรวจตัวเราในเวลานี้ด้วยกันก่อนที่เราเองจะได้มีโอกาสเข้ามาสู่ในพิธีมหาสนิทนี้อะไรที่ทำให้ท่านขาดสันติสุขจากพระองค์อย่างที่ท่านเคยได้รับที่อาจทำให้ท่านขาดจากการสัมผัสความรักแท้ที่มาจากองค์พระเยซูขอพระวิญญาณเช้านี้แตะต้องใจและเป็นผู้ที่ช่วยวิญญาณจิตของเราทั้งหลายในเช้านี ทานอยู่นั้นพระเยซูทรงหยิบขนมปังขึ้นมาและเมื่อขอพระพรแล้วก็ทรงหักส่งให้บรรดาสาวกตรัสว่าจงรับไปกินเถิดนี่เป็นกายของเราให้ขนมปังที่อยู่ในมือของเราทั้งหลายทำให้เรานั้นได้ตระหนักและระลึกถึงความเจ็บปวดที่พระเยซูยอมแตกหักเพื่อเราและเราจะรับขนมปังนี้อย่างมีความหมายด้วยกันนะครับและพระองค์ทรงหยิบถ้วยเมื่อขอบพระคุณแล้วก็ทรงส่งให้พวกเขาตรัสว่าจงรับไปดื่มทุกคนเถิดเพราะว่านี่เป็นโลหิตของเราอันเป็นโลหิตแห่งพันธสัญญาที่หลั่งออกเพื่อยกบาปโทษคนจำนวนมากให้นำองุ่นนี้เล็งถึงพระโลหิตที่ได้ชำระความผิดบาปทั้งสิ้นของเราทำให้เรามีชีวิตใหม่ถึงปัจจุบันนี้เราขอพระคุณและรับน้ำองุ่นนี้ด้วยกันนะครับพระเยซูบอกเราทั้งหลายว่าพระองค์จะไม่ดื่มจากผลของเถาองุ่นนี้อีกต่อไปจนกว่าจะถึงวันนั้นที่เราจะดื่มกับผู้ท่านทั้งหลายอีกในแผ่นดินแห่งพระบิดาของเราทั้งหลายขอพระคุณสำหรับเช้าวันนี้ขอพระคุณนาคุณของพระองค์ได้ครอบครองหัวใจเราทั้งหลายให้เป็นความรักแท้ที่มาจากพระองค์ให้สันติสุขแท้นั้นเต็มล้นอยู่ในเราทั้งหลายและให้เราจะเป็นชุมชนที่รักกันและกันอย่างไม่มีเงื่อนไขขอพระวิญญาณพระเจ้าได้นำเราทั้งหลายด้วยเถิดในพระนามพระเยซู